สวัสดีสบายดีพี่น้องกินข้าวแรกน้ำกันใช้ติ๊บเขาเอาติ๊บเขาไหมเนี่ยตำมะฮุงเฮ้ยตำเองนี่กับหอยแมงผู้เด้อข้าวน้ำกันพี่น้องติ๊บเขาข้าวเหนียวข้าวแรงได้เวลากินข้าวแรงพักไว้นี่ดีกว่าเขียบอีกเขียบมาเด้อข้าวน้ำกันพี่น้องหอยแมงผู้โอ้มักพริกเลยแซ่บทำเองเฮ็ดเองทำเองกินเองแซ่บอย่างเดียวเผ็ดว่ะกินแบบใส่มือยุบนี่แหละมันยังแซ่บว่ามีแต่พริกแต่ว่าโอ้เป็ดเป็นตั้งแสบเลยคือเปื่อนเด่น
ใหญ่โอ้โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ดเนาะเผ็ดแห้งเผ็ดเผ็ดเดี๋ยวพอกันกินน้ำแล้วเผ็ดแห้ง